วัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเค้กกล้วยน้ำว้ากันนะคะกล้วยน้ำว้านี่นะคะก็น้ำว้างอมๆเลย5 ลูกแป้งเค้ก200 กรัมมะนาวสำหรับทำให้สีสวยแป้งผงฟู1 ช้อนชาเบกกิ้งโซดา1 ช้อนชาแล้วก็น้ำตาลแล้วแต่ชอบหวานมากน้อยน้ำมันพืชที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะอันนี้น้ำมันคาโนล่า180 กรัมนะคะอันนี้นมสดเกลือ1-4 ช้อนชาเกลือป่นนะคะแป้งเค้ก200 กรัมไข่3 ฟองนะคะก่อนอื่นเรามาบดกล้วยกันค่ะก็ตีก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เวลามีน้อยตอนเช้าก่อนไปทำงานเดี๋ยวจะเอาไปแจกเพื่อนร่วมงานด้วยเครื่องบดนะคะเครื่องบดโอเคค่ะเราไปปั่นกันเลยค่ะนี่ค่ะเรามาใส่มะนาวกันนะคะมะนาวไม่มีเมล็ดหลังจากที่เราเอาไปปั่นแล้วนะคะไม่มีเวลาอยู่ค่ะเอาพักไว้นะคะเสร็จแล้วเราก็มาร่อนแป้งนะคะใส่ผงฟูเบกกิ้งโซดาโอเคพักไว้ใส่กันค่ะทำแรงไปหน่อยไข่แตกไปเป็นไข่ใหม่นะคะถึงจะไม่เหม็นคาวนะคะก็ใส่น้ำตาลถ้าใครชอบหวานมากก็ใส่เยอะนะคะอันนี้ใส่มานี้จะใส่น้ำตาลทรายแดงด้วยก็ได้นะคะให้สีมันสวยนะคะใส่กลิ่นวานิลา6 แล้ว1 ช้อนชานะคะเพื่อไม่ให้มีกลิ่นเหม็นคาวของไข่เดี๋ยวเราไปตีไข่กันค่ะจะตีด้วยมือหรือตีด้วยเครื่องก็ได้ตี7 นาทีตีนี้จะใช้ไฟแรงสุดนะคะตี7 นาทีตีไข่ขึ้นฟูแล้วนะคะหรือจนเปลี่ยนสีแล้วก็ใส่ของแห้งนะคะใส่แป้งลงไปปาดก้นก่อนเพื่อว่า
ที่เราตีมันตีได้ทั่วถึงหรือยังนะคะเสร็จแล้วก็ใส่แป้งที่ร่อนไว้แล้วนะคะสักหน่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราตีแล้วมันจะฟุ้งใช้สปีดแรงขึ้นนะคะอันนี้4 นาทีนะคะตีแป้งหลังจากนั้นแล้วก็นำส่วนผสมมาใส่นะคะต่อไปเราก็ใส่น้ำมันนะคะอันนี้ใส่น้ำมันลงไปแล้วเราก็ตีนะคะแค่ค่อยๆก่อนนะคะก็3 นาทีเราไม่มีเครื่องตีแล้วก็เป็นเครื่องตีไฟฟ้าแบบมือนะคะอันนี้เรามือใหม่เริ่มต้นเราก็ทำอะไรที่ลงทุนน้อยไปก่อนทีนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะที่เราบดไว้แล้วนะคะใส่ลงไปใส่น้ำมะนาวไว้แล้วนะคะอันนี้เขาจะทำให้สีของเค้กเนี่ยสวยขึ้นนะคะมะนาวนี่ตักใส่ถ้วยแล้วเราก็ตีนะคะครบ3 นาทีแล้วนะคะแล้วก็ใส่นมสดนะคะรสจืดลงไปนะคะใช้น้ำมันทาก้นเหมือนเดิมนะคะไม่ให้มันติดก็ใส่แป้งเค้กลงไปเลยค่ะ
มีอัลมอนด์เราก็โรยอัลมอนด์นะคะหรือจะใส่เป็นพิมพ์แต่ละชิ้นละชิ้นตอนนี้อุปกรณ์เรามีตามนี้แล้วก็อันนี้นะคะอันนี้เรามีงาเราก็โรยงานะคะชอบงาน้ำมันงามีประโยชน์